คนดีก่อนน้องฉันน้องฉันได้ปลาลีพอห้องสักทีเป็นคนดีก่อนที่คิดจากไปที่จากนอกไปน้องเอ๋ยจะได้กังวลที่จากคิดต่อ